ในสมัยกลางสินค้าตะวันออกเป็นที่ต้องการของชาวตะวันตกและทำกำไรมหาศาลให้แก่พ่อค้าได้แก่ผ้าไหมจากจีนเครื่องเทศจากหมู่เกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แร่ทองคำและเงินจากเอเชียกลางเส้นทางการค้าระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกต้องใช้เส้นทางบกเป็นทางหลักชาวยุโรปสามารถเดินทางไปตะวันออกโดยผ่านทางดินแดนตะวันออกกลางเช่นมาโคโปโลเดินทางไปจีนแต่เส้นทางบกไม่ได้รับความนิยมจากชาวยุโรปสืบเนื่องมาจากสาเหตุดังนี้ 1. การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากและมีอันตราย 2. ตามเส้นทางมีการกีดกันทางด้านการค้าของเมืองต่างๆที่ตั้งอยู่บนถนนเส้นทางผ่าน 3. เส้นทางการเดินทางมีระยะไกลมากทำให้มีกำไรน้อย 4. ตามเส้นทางการเดินทางถูกควบคุมโดยจักรวรรดิอิสลามที่เป็นศัตรูกับชาวยุโรปในค.ศ. 1453 พวกมุสลิมสามารถยึดครองเมืองคอนสแตนติโนเปิลและจักรวรรดิไบแซนไทน์ได้ทั้งหมดส่งผลกระทบกระเทือนต่อการค้าทางบกระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกความต้องการทางด้านการค้าเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชาวตะวันตกพยายามที่จะหาเส้นทางการค้าทางทะเลแทนการค้าทางบกที่พวกมุสลิมยึดครองไว้ในคริสตศตวรรษที่ 15 เป็นต้นมาชาวยุโรปพยายามหาเส้นทางทางทะเลเริ่มด้วยโปรตุเกสโดยเจ้าชายเฮนรี่ราชนาวิกได้ทรงจัดตั้งโรงเรียนราชนาวีขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งรวบรวมวิทยาการใหม่ๆและเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทะเลในช่วงเวลานี้เทคโนโลยีทางด้านการเดินเรือเช่นความรู้ในเรื่องการใช้เข็มทิศการใช้กล้องส่องทางไกลและการดูดาวมีการพัฒนาเทคนิครูปทรงและขนาดของเรือให้มีประสิทธิภาพในการเดินเรือทะเลเพิ่มขึ้นเป็นผลให้นักเดินเรือชาวโปรตุเกสสามารถเดินเรือมาจนถึงทางใต้ของทวีปแอฟริกายุโรปจึงเข้าสู่ยุคแห่งการค้นพบและการสำรวจในตอนต้นคริสตศตวรรษที่ 15-18 หลายชาติในยุโรปมีการเดินทางรอบโลกเพื่อค้นหาเส้นทางใหม่ทางทะเลทำให้ค้นพบดินแดนและแหล่งทรัพยากรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสเป็นชาติแรกที่เริ่มต้นการเดินทางไกลในทะเลเพื่อไปยังดินแดนใหม่ๆของโลกโดยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าชายเฮนรี่เริ่มด้วยการเดินทางในมหาสมุทรแอตแลนติกค้นพบเกาะมาเดราเมื่อค.ศ. 1419 และหมู่เกาะอาโซสเมื่อค.ศ. 1427 ต่อมาทั้งเกาะมาเดราและอาโซสเป็นเมืองอาณานิคมของโปรตุเกสการสำรวจครั้งสำคัญของเจ้าชายเฮนรี่คือการเดินทางไปยังดินแดนทางชายฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกาชาวโปรตุเกสพัฒนาความก้าวหน้าด้านการเดินเรือไปอย่างช้าๆบาโทโลมิวไดเอสซึ่งได้พิสูจน์ว่าการไปถึงมหาสมุทรอินเดียเป็นไปได้ทำให้วัสโกดากามาได้เดินทางไปยังเมืองกาลิกัตของอินเดียในระยะเวลาต่อมาก็มีการสำรวจพบดินแดนใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆและทำให้ชาวยุโรปค้นพบทวีปต่างๆทางทะเลเกือบทั้งหมดนักเดินเรือชาวโปรตุเกสและสเปนพบเส้นทางไปยังหมู่เกาะอินเดียตะวันออกเพื่อหาแหล่งเครื่องเทศและพริกไทยการสำรวจครั้งสำคัญมาจากการเดินทางของนักสำรวจหลายๆคนเช่นคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักเดินเรือชาวเจนัวของอิตาลีได้อาสาเดินเรือให้กษัตริย์สเปนเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกและค้นพบทวีปอเมริกาโดยบังเอิญดินแดนที่พบคือหมู่เกาะเวสต์อินดีสในทวีปอเมริกาทำให้สเปนควบคุมดินแดนส่วนใหญ่ของโลกใหม่ซึ่งเต็มไปด้วยแร่ทองคำและแร่เงินเฟอร์ดินานด์ มาเจลลันนักเดินเรือชาวโปรตุเกสซึ่งรับอาสากษัตริย์สเปนได้ประสบผลสำเร็จในการเดินทางรอบโลก
โดยออกค้นหาเส้นทางด้านตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกผ่านช่องแคบทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้และข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกสู่หมู่เกาะเครื่องเทศได้สำเร็จถึงแม้ว่ามาเจลลันเสียชีวิตที่หมู่เกาะฟิลิปปินส์แต่ผู้ช่วยของมาเจลลันสามารถนำเรือลำนั้นกลับถึงสเปนทางมหาสมุทรอินเดียได้ทำให้การเดินทางในครั้งนี้เป็นการเดินทางรอบโลกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกปลายคริสตศตวรรษที่ 15 เป็นช่วงแห่งการแข่งขันอำนาจทางทะเลระหว่างสเปนกับโปรตุเกสซันตาปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 6 ได้ให้สเปนและโปรตุเกสทำสัญญาโทเดซิยัสโดยให้สเปนมีสิทธิในการสำรวจและยึดครองดินแดนทางด้านตะวันตกส่วนโปรตุเกสได้สิทธิทางด้านตะวันออกส่วนที่สัญญาดังกล่าวนี้นำไปสู่การยึดครองดินแดนต่างๆเป็นอาณานิคมฮอลันดาหรือเนเธอร์แลนด์เป็นอีกประเทศหนึ่งที่สนใจเส้นทางการค้าทางทะเลเดิมชาวดัตช์ทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในการค้าเครื่องเทศแถบยุโรปภายหลังจากที่ฮอลันดาสามารถแยกตัวเป็นอิสระจากสเปนและพัฒนากองเรือให้เข้มแข็งได้ก็สามารถแย่งชิงเส้นทางการค้าจากโปรตุเกสได้สำเร็จอังกฤษในสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1เป็นยุคสำคัญแห่งการสำรวจและการขยายอำนาจของอังกฤษสามารถทำสงครามชนะกองเรืออันแข็งแกร่งของสเปนทำให้อังกฤษเริ่มหาอาณานิคมในดินแดนโพ้นทะเลโดยเข้าไปมีบทบาทในการค้าแถบเอเชียต่อมาอังกฤษก็สามารถมีอำนาจทางทะเลเหนือโปรตุเกสมีอิทธิพลในอินเดียและชาวเปอร์เซียในคริสตศตวรรษที่ 17 จนอังกฤษกลายเป็นคู่แข่งทางการค้ากับฮอลันดาฝรั่งเศสเริ่มต้นสำรวจอเมริกาเหนือเมื่อสามารถข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือเข้าสู่อ่าวเซนต์โลเรนได้สำเร็จชาวฝรั่งเศสก่อตั้งชุมชนถาวรเป็นแห่งแรกที่ควิเบกแต่ต้องแข่งขันการค้าขนสัตว์กับอังกฤษมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามฝรั่งเศสก็สามารถขยายดินแดนไปจนถึงเขตลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีและแม่น้ำสาขาสามารถตั้งอาณานิคมลุยเซียนาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสแต่ในท้ายที่สุดลุยเซียนาต้องตกอยู่ในอำนาจของอังกฤษเพราะฝรั่งเศสพ่ายแพ้สงครามผลกระทบของการสำรวจทางทะเลที่สำคัญด้านการเมืองการปกครองประเทศในยุโรปมีความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งได้ครอบครองดินแดนและทรัพยากรของอาณานิคมในทวีปแอฟริกาเอเชียอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้มหาอำนาจยุโรปกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของโลกการแข่งขันกันขยายอาณานิคมทำให้เกิดการขยายตัวของลัทธิจักรวรรดินิยมและความขัดแย้งจนนำไปสู่สงครามโลกในที่สุดด้านสังคมและเศรษฐกิจการสำรวจทางทะเลทำให้ระบบเศรษฐกิจในยุโรปเปลี่ยนแปลงเพราะการขยายตัวทางการค้าส่งผลให้เกิดการพัฒนาระบบการใช้เงินตราระบบธนาคารระบบสินเชื่ออย่างกว้างขวางพ่อค้าและนายทุนรวมตัวกันจัดตั้งบริษัทโดยมีกษัตริย์ให้ความสนับสนุนทำให้พ่อค้าและนายทุนมีฐานะมั่นคงและมีบทบาททางด้านการเมืองเพิ่มมากขึ้นด้านสังคมและวัฒนธรรม 1. อารยธรรมยุโรปได้แผ่ขยายไปสู่ดินแดนต่างๆเช่นการสร้างสิ่งก่อสร้างภาษาอาหารการแต่งกายระบบการปกครองและศิลปกรรมตะวันตก 2. ชาวยุโรปรับวัฒนธรรมจากดินแดนต่างๆเช่นศิลปะจีนและมุสลิมอาหรับ 3. เกิดการแพร่กระจายพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เช่นชาวยุโรปได้นำกาแฟจากตะวันออกกลางมาปลูกที่กอชวาและอเมริกาใต้ 4. ศาสนาคริสต์ได้แผ่ขยายไปในดินแดนอาณานิคมต่างๆโดยชาวยุโรปใช้ทั้งสันติวิธีและวิธีการรุนแรงเพื่อบังคับให้ชาวพื้นเมืองนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก 5. มีการนำทาสหรือคนพื้นเมืองในดินแดนอาณานิคมที่ด้อยความเจริญมาเป็นแรง